How do we say motorcycle in Thai? Motorcycle. In Thai we say มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ or you can say มอไซค์มอไซค์ or you can say รถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ or you can say รถเครื่องรถเครื่องรถเครื่อง